นี่เรามาถึงท่าจอดเรือแล้วนะครับปลาตัวใหญ่มากแสมสารวิลล่าสถานที่เราจะเอาเรือลงอยู่ตรงนู้นอันนี้มาลองเรือลูกค้ามาลองเรือนาวีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำการดำน้ำกันสวัสดีครับนี่เทเลอร์นาวีมาแล้วเรือไม่ลงมาแต่เช้าแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีทริปดำน้ำมาฝากไปดูเรือก่อนนาวีอยู่ไหนนาวีมาแต่เช้าเลยแทบฮัลโหลนาวีฮัลโหลไอตรงนู้นมันส่งของได้ไหมเหรอน้ำไม่ใสเท่าไหร่ฮะกำลังรถมาจอดเอาของมากำลังมาครับผมมาถึงกี่โมงเนี่ยนี่บรรยากาศน้ำสวยงามโอ้โหตี 5 ครึ่งเป็นไงรถติดไหมสวยไปเดี๋ยวเราขนของก่อน
หมายผมนี่ไปแล้วเทสเรือนะวีอนาคตจะเป็น60 โฟนะ50ยังไม่จบ50ยังไม่40ยังไม่จบต้องเป็น60นะวี60จบน้ำมันหมดไป12 ลิตรประมาณกินโลใครว่ากินนั่นแหละที่60กี่กิโลครับเนี่ย60โอ้ทำไม่เล่นไปตัวนี้ท่านไปกลับอยู่ประมาณ25 โลนะ30 โลแล้วเนี่ยนะแต่อะไรเนี่ยสับประหลาดโอ้ทุกแขนสับประหลาดความบอกยักษ์3 ตัวพอวันนี้เนติกไม่นับ